มันก็แค่ขยะจากญี่ปุ่นกลับเกาะของแกไปซะที่นี่คือถิ่นของราชสีห์ไม่ใช่ที่เดินเล่นของแมวป่วยๆแบบแกนั่นคือคำทักทายแรกๆที่โคมัตสึได้รับในวันที่พวกเขาพยายามแบกหน้าข้ามน้ำข้ามทะเลไปขายรถตักดินให้ชาวโลกในสายตาของฝรั่งตาน้ำข้าวตอนนั้นคำว่า Made in Japan ไม่ได้แปลว่าคุณภาพแต่มันแปลว่าของก๊อปเกรด B ของราคาถูกและพังง่ายเทียบกับยักษ์ใหญ่อย่าง Caterpillar หรือ Z จากอเมริกาโคมัตสึก็เหมือนเด็กอนุบาลที่ลิอาจจะไปต่อยกับแชมป์มวยโลกใครๆก็บอกว่าเลิกเถอะเจียมตัวหน่อยแต่หารู้ไหมว่าภายใต้เศษเหล็กที่ดูไร้ค่านั้นมีจิตวิญญาณของซามูไรที่ยอมหักไม่ยอมงอซ่อนอยู่และวันหนึ่งไอ้ขยะชิ้นนี้แหละจะกลายเป็นปีศาจที่ตบหน้าแชมป์โลกจนหน้าสั่นเรื่องราวการแก้แค้นด้วยฝีมือครั้งนี้มันเป็นอย่างไรเราต้องย้อนเวลากลับไปสู่จุดกำเนิดท่ามกลางพายุหิมะอันหนาวเหน็บกันก่อนครับย้อนกลับไปปี 1921 ณ เมืองเล็กๆที่ชื่อว่าโคมัตสึจังหวัดอิชิคาวะที่นี่กำลังจะตายเหมืองทองแดงที่เป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ของเมืองกำลังจะปิดตัวลงชาวบ้านนับพันชีวิตกำลังจะตกงานความอดอยากกำลังคืบคลานเข้ามาเคาะประตูทุกบ้านชายหนุ่มเจ้าของเหมืองนามว่าเมทาโร่ตาเคอุจิยืนมองภาพความสิ้นหวังนั้นด้วยหัวใจที่หนักอึ้งเขาเลือกได้ว่าจะหอบเงินหนีไปเสวยสุขในเมืองหลวงแต่เขาเลือกที่จะไม่ไปเขาตะโกนแข่งกับเสียงพายุหิมะว่าเราจะไม่ทิ้งกันข้าจะสร้างโรงงานขึ้นมาใหม่เราจะไม่ขุดดินขายแล้วแต่เราจะสร้างเครื่องจักรจากเหล็กกล้าเพื่อขายให้คนทั้งโลกแต่เส้นทางของผู้กล้าไม่เคยโรยด้วยกลีบกุหลาบเมทาโร่ทุ่มเงินเก็บทั้งชีวิตสร้างเครื่องจักรต้นแบบแต่มันล้มเหลวและล้มเหลวคืนหนึ่งในโรงงานที่หนาวเหน็บเมทาโร่ทรุดตัวลงกับพื้นน้ำตาลูกผู้ชายไหลอาบแก้มเขาหมดแรงแล้วหรือข้าควรพอแค่นี้ข้ามันไม่ได้เรื่องข้าพาชาวบ้านมารอดทางตันหรือเปล่าในความมืดมิดนั้นแสงสว่างเดียวที่เหลืออยู่ก็ปรากฏขึ้นภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากเดินเข้ามาวางถ้วยชาร้อนๆลงข้างกายแล้ววางมือลงบนบ่าที่สั่นเทาของเขาเธอไม่ได้พูดปลอบใจให้เลิกทำแต่เธอมองลึกเข้าไปในตาเขาและพูดว่าท่านพี่ท่านไม่ได้ทำเพื่อชื่อเสียงตัวเองไม่ใช่หรือท่านแบกความหวังของคนทั้งเมืองไว้นะถ้าท่านยอมแพ้วันนี้เด็กๆในเมืองนี้จะอยู่อย่างไรลุกขึ้นเถอะลุกขึ้นมาสู้ให้สมกับที่ท่านเคยสัญญาไว้คำพูดนั้นเหมือนเชื้อเพลิงชั้นดีที่โยนลงกองไฟเมทาโร่ปาดน้ำตาลุกขึ้นยืนหยัดอีกครั้งเขาเปลี่ยนความเสียใจเป็นพลังงานและนั่นคือจุดเริ่มต้นของบริษัทที่ชื่อว่าโคมัตสึบริษัทที่สร้างขึ้นจากเลือดน้ำตาและคำสัญญาว่าจะไม่ยอมแพ้ย้อนกลับไปในปี 1960 ช่วงเวลานั้นญี่ปุ่นกำลังอยู่ในยุคปาฏิหาริย์ทางเศรษฐกิจตึกระฟ้าผุดขึ้นกลางโตเกียวทางด่วนตัดผ่านภูเขาและโคมัตสึในเวลานั้นเปรียบเสมือนราชาที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ก่อสร้างของประเทศพวกเขาหลงละเลงคิดว่ากำแพงภาษีที่รัฐบาลสร้างไว้จะปกป้องพวกเขาได้ตลอดกาลแต่แล้วฟ้าก็ผ่าเปรี้ยงลงมากลางวันแสกๆปี 1961 รัฐบาลญี่ปุ่นตัดสินใจเปิดประเทศเสรีทางการค้าเพื่อแลกกับการยืนบนเวทีโลกและวินาทีนั้นเองประตูเมืองที่เคยปิดตายก็ถูกกระชากออกสิ่งที่เดินเข้ามาไม่ใช่พันธมิตรแต่มันคือมัจจุราชที่มาในคราบของเครื่องจักรสีเหลืองอ๋อย Caterpillar หรือ CAT ยักษ์ใหญ่จากอเมริกาบุกเข้ามาจับมือกับกลุ่มทุนมิตซูบิชิก่อตั้งพันธมิตรปีศาจเพื่อบดขยี้แบรนด์ท้องถิ่นให้จมดินคุณต้องเข้าใจบริบทโลกในยุคนั้นนะครับ
ถ้าเปรียบแคทเตอร์พิลล่าเป็นเหมือนรถถังประจันบานที่ผ่านสมรภูมิมาโชคโชนทั้งแข็งแกร่งทรงพลังและไฮเทคโกมัตสึของเราในวันนั้นก็เป็นได้แค่รถกระป๋องสังกะสีที่ประกอบขึ้นมาแบบบ้านๆความจริงที่เจ็บปวดที่สุดคือเมื่อลูกค้านำรถทั้งสองยี่ห้อมาจอดเทียบกันความเงียบเข้าปกคลุมทันทีรถแคทสตาร์ทเครื่องยนต์เสียงนุ่มแน่นระบบไฮดรอลิกทำงานแม่นยำราวจับวางแต่พอหันมาดูโคมัตสึแค่สตาร์ทเครื่องควันดำก็ขโมงจนมองไม่เห็นทางและฉายาที่น่าอับอายที่สุดที่คนในวงการก่อสร้างยุคนั้นแอบเรียกกันคือเจ้าน้ำมันรั่วเพราะทำงานไปได้ไม่ถึงครึ่งวันซีลยางคุณภาพต่ำก็ทนแรงดันไม่ไหวระเบิดออกจนน้ำมันไฮดรอลิกไหลนองเต็มพื้นดินเหมือนเลือดที่ไหลออกจากบาดแผลราคาหุ้นของโกมัตสึร่วงดิ่งเหวเหมือนคนกระโดดตึกธนาคารเริ่มโทรทวงหนี้สื่อมวลชนพาดหัวข่าวตัวไม้สีแดงว่านี่คือจุดจบของอุตสาหกรรมเครื่องจักรญี่ปุ่นพนักงานเดินก้มหน้าด้วยความสิ้นหวังเพราะลึกๆแล้วทุกคนรู้อยู่เต็มอกว่ามดตัวแค่นี้ไม่มีทางสู้ราชสีห์ได้เลยท่ามกลางบรรยากาศที่เหมือนงานศพในบริษัทชายชราผู้เป็นประธานโยชินาริคาวาอิปฏิเสธที่จะยอมแพ้เขาเดินเข้าไปในห้องประชุมที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังแล้วทุบโต๊ะดังสนั่นหวั่นไหวเราจะไม่ยอมตายที่นี่และเราจะไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมาดูถูกว่าคนญี่ปุ่นทำได้แค่ของก๊อปเกรด B วันนั้นเองปฏิบัติการลับที่มีเดิมพันเป็นลมหายใจของบริษัทก็ถือกำเนิดขึ้นในชื่อรหัสว่า Project A กฎเหล็กมีเพียงข้อเดียวและเป็นข้อที่โหดหินที่สุดนั่นคือคุณภาพต้องเท่ากับแคทหรือดีกว่าเท่านั้นถ้าชิ้นส่วนไหนเกรดไม่ถึง A ให้ทุบทิ้งให้หมดห้ามเอาไปขายแม้แต่ชิ้นเดียวโรงงานของโคมัตสึถูกปรับจากสายการผลิตให้กลายเป็นพื้นที่วิเคราะห์เชิงวิศวกรรมวิศวกรญี่ปุ่นยอมทิ้งอคติทางธุรกิจตัดสินใจนำเงินก้อนสุดท้ายไปซื้อรถแคทของคู่แข่งมาเป็นกรณีศึกษาพวกเขาลื้อชิ้นส่วนทุกระบบตั้งแต่น็อตตัวเล็กที่สุดไปจนถึงชุดเฟืองหลักวางแยกเป็นหมวดหมู่ทั่วโรงงานเพื่อทำความเข้าใจว่าเทคโนโลยีของคู่แข่งเหนือกว่าพวกเขาอย่างไรพวกเขาถอดน็อตทุกตัวรื้อเฟืองทุกอันวางเรียงรายเต็มพื้นโรงงานเพื่อค้นหาคำตอบว่าทำไมปีศาจสีเหลืองตัวนี้ถึงสมบูรณ์แบบนักพวกเขาพบความจริงว่าความห่างชั้นไม่ได้อยู่ที่เทคโนโลยีแต่มันอยู่ที่หัวใจของการผลิตโคมัตสึจึงเริ่มสร้างมาตรฐานนรกขึ้นมาใหม่พนักงานกินนอนในโรงงานหน้าตาเปื้อนคราบน้ำมันมือเปื้อนเลือดจากการทำงานหนักวันแล้ววันเล่าคืนแล้วคืนเล่าพวกเขาแก้ปัญหาน้ำมันรั่วด้วยการเปลี่ยนวัตถุดิบยางใหม่ทั้งหมดพวกเขาแก้ปัญหาเครื่องร้อนด้วยการออกแบบระบบระบายความร้อนใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนจากรถที่เคยน้ำมันรั่วกลายเป็นแห้งสนิทจากเครื่องที่เคยพังง่ายกลายเป็นทนทานยิ่งกว่าหินผาดาบซามูไรเล่มนี้ไม่ได้ถูกตีขึ้นในวันเดียวแต่มันผ่านการชุบด้วยเหงื่อและน้ำตาของคนงานนับพันชีวิตจนกระทั่งมันคมกริบและพร้อมแล้วที่จะถูกชักออกจากฝักและแล้ววันตัดสินชะตากรรมก็เดินทางมาถึงเมื่อโคมัตสึมั่นใจว่าเขี้ยวเล็บของพวกเขาคมพอแล้วพวกเขาไม่เลือกที่จะตั้งรับอยู่ในบ้านอีกต่อไปแต่พวกเขาเลือกแผนการที่บ้าบิ่นที่สุดนั่นคือการบุกข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกไปถึงหลังบ้านของคู่แข่งที่อเมริกาเรือสินค้าลำยักษ์ฝ่าคลื่นลมมรสุมนำพาอาวุธลับชิ้นสำคัญไปเปิดตัวในงานแสดงเครื่องจักรระดับโลกที่ลาสเวกัสวินาทีที่ผ้าคลุมผืนยักษ์ถูกกระชากออกทั่วโลกถึงกับหยุดหายใจ
เสียงฮือฮาดังกระหึ่มไปทั่วหอ เพราะสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าไม่ใช่แค่รถไถดิน แต่มันคือภูเขาเหล็กเคลื่อนที่ ขอต้อนรับสู่ยุคของโคมัตสึ D575A Super Dozer รถเกี่ยดินที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ มันคือนวัตกรรมที่ฉีกกฎฟิสิกส์ทุกข้อด้วยน้ำหนักตัวกว่า 150 ตัน ใหญ่กว่ารุ่นท็อปสุดของแคทในตอนนั้นเกือบเท่าตัว มุ้งกี่ด้านหน้าของมันกว้างมหาศาลจนสามารถตักรถกระบะได้ทั้งคัน และพละกำลังของมันสามารถถักภูเขาให้หายไปได้ทั้งลูกในพริบตาเดียว ภาพที่เห็นมันนั้นคือวินาทีแห่งชัยชนะที่หอมหวานที่สุด เหมืองถ่านหินทั่วอเมริกาต้องยอมก้มหัวรับปีศาจตัวนี้เข้าไปทำงาน เพราะไม่มีเครื่องจักรตัวไหนในโลกจะทรงพลังไปกว่านี้อีกแล้ว คนที่เคยหัวเราะเยาะเงียบกริบ คนที่เคยตราหน้าว่าเป็นขยะต้องกลืนน้ำลายตัวเอง เพราะเศษเหล็กชิ้นนั้นได้กลายร่างเป็นราชันที่ตบหน้าแชมป์โลกได้อย่างสมศักดิ์ศรี แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าคุณคิดว่าโคมัตสึเป็นแค่ลุงแก่บ้าพลังที่ทำแต่รถตักดินเทอะทะ คุณกำลังโดนภาพลักษณ์ภายนอกหลอกตาอย่างจัง เพราะภายใต้คราบฝุ่นโคลนนั้น โคมัตสึซ่อนความลับระดับจักรวาลเอาไว้ คุณเชื่อไหมครับ บริษัทเดียวกันที่สร้างรถตักดินหนัก 150 ตันเพื่อบดขยี้ภูเขา คือบริษัทเดียวกับที่เป็นเจ้าของเทคโนโลยีเลเซอร์ที่ใช้ผลิตชิปคอมพิวเตอร์ขนาดจิ๋วใน iPhone ของคุณ ผ่านบริษัทลูกที่ชื่อ Giga Photon งานหยาบที่สุดในเหมืองกับงานละเอียดที่สุดระดับนาโนเมตรที่ตามองไม่เห็น ล้วนมาจากมันสมองของคนกลุ่มเดียวกัน ยังไม่พอครับ ความบ้าคลั่งในวิศวกรรมของพวกเขา เคยพาโคมัตสึไปไกลถึงสนามแข่งรถสูตร1หรือฟอร์มูล่าวันมาแล้ว ในยุค 90 ทีมแข่งระดับตำนานอย่างวิลเลียมเรซิ่งเลือกใช้เกียร์และระบบไฮดรอลิกที่ผลิตโดยโคมัตสึ ชิ้นส่วนที่ต้องทนแรงบิดมหาศาลที่ความเร็ว 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถูกสร้างขึ้นโดยบริษัททำรถตักดิน และนั่นคือส่วนสำคัญที่พาทีมวิลเลียมคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จ หรือแม้แต่ในสนามรบจริง ในขณะที่รถขุดของพวกเขากำลังสร้างตึกระฟ้า อีกมุมหนึ่งในโรงงานลับโคมัตสึคือผู้ผลิตรถหุ้มเกราะและกระสุนปืนใหญ่ให้กับกองทัพญี่ปุ่น เพื่อปกป้องประเทศจากผู้สร้างเมืองสู่ผู้ปกป้องชาติ จากเศษเหล็กที่ถูกคนดูถูกว่าขยะในวันนั้น สู่อาณาจักรที่แทรกซึมอยู่ในทุกจังหวะชีวิตของมนุษย์ในวันนี้ เรื่องราวของชายหนุ่มจากเมืองหิมะสอนให้เราได้รู้ว่า อย่าเพิ่งตัดสินใครที่ภายนอก และอย่าเพิ่งดูถูกความฝันของใครว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะมดตัวเล็กๆที่คุณเหยียบย่ำในวันนี้ วันหน้ามันอาจจะกลายเป็นมังกรที่กลับมาเขย่าโลกของคุณจนสั่นสะเทือนก็ได้ และคุณล่ะครับ ชอบร่างไหนของโคมัตสึมากที่สุด คอมเมนต์บอกกันหน่อย สวัสดีครับ